ด้วยฤทธิ์ไฟอาคมก่อนหน้านี้ได้ไปรบกวนนางพายตะเคียนทอง100 ปีที่กำลังจำศีลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ให้ตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธาใครมันบังอาจปลุกข้าจากการจำศีลอยากตายนักใช่ไหมเสียงตะโกนมาพร้อมกับหมอกควันสีเขียวคล้ำที่ก่อตัวขึ้นเป็นร่างของสตรีขนาดยักษ์สูงเทียมยอดไม้ดวงตาสีแดงฉานราวกับฐานไฟของนางจ้องมาที่ห้างไม้ของพลานเที่ยงนางพลายคำรามลั่นและตวัดฝ่ามือไปที่พระกิตติและพลานเที่ยงราวกับว่ากำลังจะตบแมลงตัวหนึ่งทว่าพลานเที่ยงกลับยกปืนลูกซองอาคมขึ้นยิงปะทะเข้ากับฝ่ามือนั้นยามบ่ายแก่ๆในพื้นป่าดงดิบเมืองกาญจนบุรีเมื่อหลาย10 ปีก่อนความมืดครึ้มของไม้ใหญ่และกลิ่นชื้นของซากใบไม้สร้างบรรยากาศวังเวงชวนขนลุกพระกิตติพระใหม่5 พรรษาผู้ตั้งใจออกธุดงค์เข้าป่าลึกครั้งแรกเพื่อไปกราบสักการะพระธาตุเจดีย์3 องค์กำลังเดินก้าวอย่างระมัดระวังแต่ด้วยความไม่ชำนาญเส้นทางมารู้ตัวอีกทีรอยสัญจรเดิมก็เลือนหายกลมกลืนไปกับดงน้ำรกทึบเสียแล้วนี่เราหลงป่าแล้วหรือพระกิตติคิดในใจท่านพยายามมองหาทางดานหรือรอยทางเก่าที่สัตว์ป่าใช้เดินแล้วท่านก็พบร่องรอยกิ่งไม้หักและรอยเท้าสัตว์เป็นทางจึงตัดสินใจเดินตามทางนั้นไปทว่ายิ่งเดินลึกเข้าไปเสียงแมลงที่เคยร้องระงมกลับพร้อมใจกันเงียบกริบอันเป็นสัญญาณเตือนถึงภัยอันตรายขั้นสูงสุดในป่าโบราณแต่ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนพร้อมเสียงกิ่งไม้ที่หักสะบั้นดังลั่นตามมาด้วยเงาร่างทะมึนที่วิ่งมาหยุดเบื้องหน้าของท่านมันคือช้างเจ้าถิ่นที่กำลังตกมันและหวงพื้นที่อย่างยิ่งหูทั้งสองข้างของมันกางออกชูงวงสูงส่งเสียงดังฟึดฟาดพร้อมกับหางที่ยกตั้งชี้ตรงแล้วมันก็ส่งเสียงแผดร้องดังสนั่นลั่นป่าก่อนจะย่อตัวเตรียมพุ่งโถมเข้ามาหาพระธุดงค์ในวินาทีที่ไร้ทางสู้พระกิตติทำได้เพียงยืนสงบนิ่งยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแผ่เมตตาออกไปด้วยจิตที่พยายามระงับความกลัวในอกแต่แล้วท่านก็เห็นชายคนหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างทางพร้อมกับปืนลูกซองที่จ่อเล็งไปที่หัวของช้างตกมันตัวนั้นแต่ด้วยความเมตตาที่ท่านมีต่อสัตว์โลกท่านกลับเคลื่อนตัวไปบังปืนเอาไว้โดยอัตโนมัติเสียงปืนยาวกำปนาตสะท้อนกล้องไปทั่วป่าวิถีกระสุนนั้นถูกเบี่ยงขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็วแต่เสียงของปืนก็ทำให้เจ้าช้างยักษ์ตกใจสุดขีดหมุนตัววิ่งทลายพุ่มไม้หนาหายลับไปในป่าลึกนี่ท่านทำอะไรเนี่ยถ้าข้าไม่เบี่ยงลำกล้องลบป่านี้ข้าได้กลายเป็นฆาตกรฆ่าพระไปแล้วเสียงเข้มดุของชายคนนั้นตวาดลั่นพระกิตติค่อยๆลืมตาขึ้นก็เห็นชายวัยกลางคนร่างกำยำสวมเสื้อกั๊กหนังสะพายปืนลูกซองยืนประจันหน้ากับท่านด้วยท่าทางดุดันอาตมาขอโทษนะโยมร่างกายของอาตมามันเคลื่อนไปบังกระสุนเองอาตมาไม่ได้ตั้งใจชายคนนั้นจ้องมองพระกิตติด้วยแววตาดุร้ายก่อนที่จะค่อยๆคลายความโกรธลงแล้วก็กล่าวกับพระกิตติด้วยน้ำเสียงหนักแน่นต่ำลึกยามนี้ในป่าเมืองกาญไม่ใช่ที่ที่พระจะมาเดินสวดมนต์เพลินๆได้หรอกนะหลวงพี่พระกิตติยืนด้วยท่าทีสงบสำรวมก้มหน้าลงเล็กน้อยอย่างสำนึกผิดแต่อาตมาก็ขอบใจโยมนะที่ช่วยอาตมาเอาไว้ทว่าโยมคือชายคนนั้นลดปืนลงก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความขลังข้าชื่อเที่ยงพลานเที่ยงแห่งดงผีตื่นแล้วนี่อาตมากำลังจะธุดงค์ไปไหนล่ะ
คำว่าอาตมาพระต้องเป็นคนใช้โยมแต่ก็เอาเถอะอาตมากำลังจะไปกราบนมัสการพระธาตุเจดีย์3 องค์แล้วก็จะกลับนะนี่ก็เป็นการออกธุดงค์ครั้งแรกของอาตมาด้วยนี่มันคนละทิศคนละทางกันเลยแต่ตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วท่านตามข้ามาก่อนดีกว่าแล้วพลานเที่ยงก็เดินถือปืนยาวนำหน้าพระกิตติลัดเลาะไปตามดงไพรอันหนาทึบแสงตะวันเริ่มลาลับขอบฟ้าเงาดำของทิวไม้เคลื่อนตัวกลืนไปกับผืนป่าจนมืดมิดเสียงนกคืนลังพลันเงียบสงบลงถูกแทนที่ด้วยความเยือกเย็นที่พัดผ่านยอดไม้ลมป่าเปลี่ยนทิศส่งกลิ่นสาบแปลกๆลอยมาตามอากาศชวนให้หน้าสะอิดสะเอียนต้องรีบแล้วหลวงพี่ป่าแถบนี้เขาเรียกว่าดงผีตื่นพอดวงอาทิตย์ตกดินพื้นดินข้างล่างจะไม่ใช่ที่ของคนอีกต่อไปพลานเที่ยงรีบนำทางพระกิตติมุ่งหน้าลัดเลาะผ่านดงหนามจนกระทั่งมาหยุดอยู่ใต้ต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่หลายคนโอบเบื้องบนสูงขึ้นไปราว5 เมตรมีห้างนายพรานที่ผูกไว้กับกิ่งไม้ใหญ่พอให้ได้พักอาศัยคืนนี้เราต้องนอนกันบนนี้ข้างล่างน่ะนอนไม่ได้หรอกมีทั้งสัตว์ตัวทากและสัตว์ร้ายโยมหมายถึงพวกเสือหรือข้าอุตส่าห์ไม่พูดชื่อมันเข้าป่านะเขาห้ามพูดเพราะถ้าพูดแล้วมันจะมาจริงๆและเมื่อมันมาข้าก็ไม่มั่นใจว่าจะเอามันอยู่พลานเที่ยงทำท่าวิตกกังวลก่อนจะส่งสัญญาณให้พระกิตติปีนขึ้นไปก่อนแต่อาตมาเป็นพระจะให้ไปปีนป่ายมันก็ดูไม่เหมาะสมอาตมาขอปักกฎตรงนี้ดีกว่าท่านนี่ดื้อนะก็บอกว่ามันอันตรายเอ้างั้นข้านิมนต์ท่านไปจำวัดข้างบนก็แล้วกันพระกิตติลังเลเล็กน้อยแต่ในเมื่อมีโยมนิมนต์แล้วท่านก็ปฏิเสธไม่ได้เมื่อขึ้นมาครบแล้วทั้งคู่จึงนั่งอยู่ข้างกองไฟที่พลานเที่ยงก่อเอาไว้เพื่อกันความหนาวจำไว้นะหลวงพี่คืนนี้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรเสียงคนรู้จักหรือใครมาเรียกชื่อห้ามชะโงกหน้าลงไปดูเด็ดขาดพระกิตติพยักหน้ารับท่านนั่งขัดสมาธิปรับลมหายใจเข้าสู่อานาปานสติเพื่อตั้งรับกับภัยมืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามาพรมแดนแห่งความมืดมิดครอบคลุมอย่างสมบูรณ์เสียงแมลงป่าที่ควรจะร้องระงมกลับเงียบกลิบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นและแล้วก็มีลมโหมพัดแรงกระแทกห้างจนสั่นคลอนกลิ่นข้าวเลือดผสมกับกลิ่นดอกไม้เน่าลอยมาเตะจมูกแล้วก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากด้านล่างของห้างมันไม่ใช่สัตว์แต่มันเป็นเสียงก้าวสืบเท้าอย่างเงียบเชียบของบางสิ่งก่อนที่เสียงสั่นพร่าชวนขนลุกจะดังขึ้นมาจากด้านล่างของห้างพระกิตติช่วยแม่ด้วย เสียงนั้นหวานเย็นและคุ้นเคยอย่างประหลาดมันคือเสียงของโยมแม่ของท่านเองทำให้พระกิตติสมาธิหลุดเบิงตาโพงด้วยความตกใจจีวรแทบจะสะบัดตามสัญชาตญาณและพร้อมที่จะโผล่หน้าลงไปดูด้วยความห่วงใยแต่ทว่าพลานเที่ยงรีบเอื้อมมือมากดไหล่ของพระกิตติเอาไว้สายตาของพลานรุ่นใหญ่จ้องมองมาพร้อมกับสันหน้าเป็นสัญญาณเตือนภัยอันร้ายแรงห้ามชะโงกหน้าลงไปดูเด็ดขาดเสียงเรียกชื่อดังซ้ำๆมาจากเบื้องล่างน้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนจากหวานเย็นเป็นโหยหวนและกรีดร้องสลับกันกลิ่นคาวเลือดเน่ารุนแรงขึ้นจนแทบอาเจียนร่างปริศนาใต้ต้นตะเคียนเริ่มใช้กรงเล็บของมันขูดเข้ากับเปลือกไม้เสียงดังคลืดแล้วกับจะปีนขึ้นมาบนห้างโยมมันคือตัวอะไรน่ะมันคือเสือสมิงไม่ก็ผีป่าแปลงกายมาแต่ไม่ต้องกลัวข้าจะจัดการมันเอง
ถือเป็นวันสวยของมันที่มาเจอกับจอมพลานเช่นข้าพลานเที่ยงล้วงมือเข้าไปในย่ามกำเอาเศษธูปจากหิ้งพระที่บ้านออกมาแล้วก็นำมาภาวนาคาถาด้วยเสียงทุ้มตำแต่แฝงไปด้วยอำนาจนะโมพุทธายะนะมะพะทะพะทะนะมะท่องจบพลานเที่ยงก็โปรยผงธูปลงไปด้านล่างจากนั้นด้านล่างก็เหมือนกับมีทะเลเพลิงปรากฏขึ้นตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนอันเจ็บปวด โอ้ยพอแล้วข้าเจ็บเหลือเกินข้ากลัวแล้ว กลัวก็ไม่ทันแล้วมึงซวยเองที่มาเจอกับพลานเที่ยงแห่งดงผีตื่นเจอคาถาหนุนธาตุไฟของข้าเข้าไปไม่มีผีตัวไหนหนีรอดได้หรอกทว่าจากทางด้านหลังของพลานเที่ยงกลับมีเสียงสวดมนต์ทุ้มตำที่แทรกความมืดเข้ามามันเป็นเสียงที่ให้สัมผัสอันสงบเย็นพร้อมกับรังสีแห่งความเมตตาแผ่ซ่านออกมาจากร่างของพระกิตติตามบทสวดเมตตาพระปริตที่ท่านสวดความเย็นสบายนั้นแผ่ขยายออกไปดับประกายไฟอาคมของพรานใหญ่จนมอดดับลงโดยสิ้นเชิงแล้วก็มีเสียงหอบเหนื่อยดังสวนขึ้นมาจากด้านล่างของห้างขอบคุณที่ช่วยข้าพลานเที่ยงรีบหันไปทางพระกิตติก่อนจะตวาดใส่ท่านนี่หลวงพี่ทำอะไรมันกำลังจะตายเพราะไฟอาคมของข้าอยู่แล้วท่านไปช่วยมันทำไมอาตมาไม่อยากให้โยมพลานทำบาปไปมากกว่านี้โยมพลานเข้าใจอาตมาเถอะนะ บาปเหรอหลวงพี่รู้หรือไม่ว่ามันฆ่าพวกข้าไปตั้งเท่าไหร่แล้วหากปล่อยมันไปผู้คนอีกมากมายก็ต้องตายเพราะมันแบบนี้เท่ากับหลวงพี่มีส่วนในการสร้างบาปไปด้วยไม่ใช่เหรอเจตนาของอาตมาคือการละเว้นชีวิตไม่ใช่การส่งเสริมให้มันไปฆ่าใครวิบากกรรมของสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมของแต่ละตนแต่การประทุษร้ายชีวิตตรงหน้าด้วยจิตที่มุ่งร้ายย่อมเป็นบาปติดตัวเราไปในทันทีนะโยมแต่ทว่าประกายไฟอาคมที่หมอดดับลงไปแล้วนั้นกลับไปกระตุ้นให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอันมหาศาลที่ลึกลงไปในแผ่นดินขึ้นลมพายุโหมกระหน่ำจนต้นตะเคียนทองยักษ์ที่ผูกห้างสั่นสะเทือนไปถึงรากแก้วอย่างไม้สีแดงสดไหลซึมออกมาราวกับหยดเลือดด้วยฤทธิ์ไฟอาคมก่อนหน้านี้ได้ไปรบกวนนางพายตะเคียนทอง100 ปีที่กำลังจำศีลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ให้ตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธาใครมันบังอาจปลุกข้าจากการจำศีลอยากตายนักใช่ไหมเสียงตะโกนมาพร้อมกับหมอกควันสีเขียวคล้ำที่ก่อตัวขึ้นเป็นร่างของสตรีขนาดยักษ์สูงเทียมยอดไม้ดวงตาสีแดงฉานราวกับฐานไฟของนางจ้องมาที่ห้างไม้ของพลานเที่ยงนางพลายคำรามลั่นและตวัดฝ่ามือไปที่พระกิตติและพลานเที่ยงราวกับว่ากำลังจะตบแมลงตัวหนึ่งทว่าพลานเที่ยงกลับยกปืนลูกซองอาคมขึ้นยิงปะทะเข้ากับฝ่ามือนั้น กระสุนกระจอกแบบนี้คงทำร้ายได้แค่พวกสมิงชั้นต่ำแต่มันไม่ระคายเคืองผิวข้าหรอกกระสุนอาคมทำได้เพียงชะงักร่างยักษ์นั้นไว้ชั่วครู่บาดแผลของนางสมานตัวกลับคืนอย่างรวดเร็วนางพลายยักษ์หัวล่อล่าก่อนที่จะกำมือขึ้นกลางอากาศแล้วก็บีบจนแน่นทันใดนั้นอากาศรอบๆด้านของพระกิติและพลานเที่ยงก็เหมือนกับถูกบีบอัดจนกระทั่งทั้งสองกำลังจะขาดอากาศหายใจในวินาทีแห่งความเป็นตายนั้นกลับมีเสียงแผดร้องของช้างตกมันและเสียงของเสือคำรามดังก้องขึ้นสัตว์ร้ายทั้งสองซึ่งเคยได้รับความเมตตาและความช่วยเหลือจากพระกิตติได้ย้อนกลับมาตอบแทนบุญคุณช้างสารใช้งวงพันกิ่งว่านพญาเครือ100 บารมีวิ่งตรงเข้ามาส่วนเสือสมิงก็คาบกิ่งโสมโบราณอายุ1,000 ปีวิ่งตามมาติด
ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เป็นว่านสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์และหายากยิ่งแล้วก็นำมาวางถวายไว้ที่ใต้โคนต้นตะเคียนเพื่อเป็นเครื่องบรรณาการขอชีวิตให้กับทั้งสองคนนั้นนี่พวกเจ้านำของหายากเช่นนี้มาเพื่อแลกกับชีวิตอันกระจ้อยร่อยของมันสองตัวนี้นะมันจะคุ้มกันหรือวะแต่ก็เอาเถอะข้าจะรับมันเอาไว้ก็แล้วกัน นางพลายยักษ์จึงคลายโทสะของนางลงร่างยักษ์ค่อยๆย่อขนาดและซึมหายกลับเข้าสู่ต้นตะเคียนทองเพื่อก้าวเข้าสู่การจำศีลภาวนาอีกครั้งเมื่อรุ่งอรุณแห่งวันใหม่ฉาบทาบฟ้าเป็นสีทองผ่องใสเสียงนกป่าเริ่มร้องขานรับแสงตะวันพระกิตติและพลานเที่ยงได้ไต่ลงมาจากห้างไม้ทั้งสองเดินละเลาะดงหนามจนกระทั่งมาถึงชายป่าซึ่งเป็นจุดตัดของทางสว่างที่สามารถมองเห็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่พระธาตุเจดีย์3 องค์ได้อย่างชัดเจนถึงทางออกแล้วหลวงพี่จากตรงนี้เดินไปตามทางเกวียนไม่เกินกึ่งวันก็ถึงเจดีย์3 องค์แล้วพลานเที่ยงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบพลางลดปืนลูกซองลงข้างกายพระกิตตินิ่งเงียบไปครู่หนึ่งท่านมองหน้าพรานใหญ่ผู้แกร่งกล้าด้วยความรู้สึกประหลาดที่ท่วมในใจบทเรียนตลอดทั้งคืนทั้งเรื่องสติเมตตาธรรมและการทดสอบจิตมันช่างลึกซึ้งเกินกว่าที่พรานล่าสัตว์ธรรมดาจะมอบให้ได้แปลว่านี่ต้องไม่ใช่พรานป่าธรรมดาเป็นแน่แล้วท่านจึงนึกถึงคำครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนว่าบางครั้งก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดามาแปลงกายทดสอบจิตใจหรือกระทั่งมาสอนกรรมฐานให้กับพระธุดงค์เมื่อคิดได้ดังนั้นพระกิตติจึงคุกเข่าลงกับพื้นดินแล้วก็ก้มกราบพรานเที่ยงด้วยความสงบและสำรวมหลวงพี่ทำอะไรนะพระจะมากราบโยมพรานได้ยังไงมันผิดพระวินัยพรานเที่ยงร้องทักด้วยความตกใจแต่ทว่าอยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะทำให้พระกิตติต้องเงยหน้าขึ้นมาแล้วสายตาของท่านก็ต้องตื่นตะลึงเมื่อร่างของพรานเที่ยงที่ร่างกายกำยำใส่เสื้อกั๊กหนังสะพายปืนลูกซองยาวนั้นได้เลือนหายไปต่อหน้าต่อตาตอนนี้เบื้องหน้าของท่านปรากฏเป็นพระชรารูปหนึ่งผิวพรรณผ่องใสรูปร่างผอมสูงสวมจีวรสีกลักเก่าแก่ทว่าบารมีธรรมนั้นกระแผ่ซ่านออกมาจนผืนป่ารอบข้างคล้ายจะหยุดนิ่งรอยยิ้มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาลึกซึ้งปรากฏบนใบหน้าที่เหี่ยวย่นนั้นพระกิตติน้ำตาไหลซึมออกมาด้วยความตระหนักแจ้งประสานมือขึ้นประนมอย่างสูงสุดก่อนจะเอ่ยวาจาด้วยความเคารพอย่างลึกสุดหัวใจนมัสการครับหลวงปู่เทพโลกอุดรพระชราแย้มยิ้มยกมือขึ้นรับไหว้น้ำเสียงส่งออกมานั้นกังวานจนก้องไปอยู่ในใจของพระกิตติสติและเมตตาธรรมของท่านได้ผ่านการทดสอบในดงหนามแห่งชีวิตแล้วจงรักษาจิตอันบริสุทธิ์นี้ไว้แล้วเดินทางต่อไปเถิดกิตติสิ้นคำกล่าวสิ้นรอยยิ้มร่างของพระชราก็ค่อยๆสลายกลายเป็นละอองแสงทองละลายหายไปกับสายลมยามเช้าทิ้งไว้เพียงความสงบเย็นและเส้นทางธุดงค์เบื้องหน้าของพระธุดงค์ใหม่ที่บัดนี้อบอวลไปด้วยแสงสว่างแห่งธรรมะอันเป็นจุดหมายสูงสุดที่ท่านต้องเพียรปฏิบัติให้บรรลุถึง